ทำอะไรครับวันนี้วันนี้มาเซอร์ไพรส์แฟนครับ เซอร์ไพรส์อะไรไปอยู่ได้กันเนี่ยทำไมต้องไหนวะเกศเหรอเขามาทำแหวนให้นู่นนะทำแหวนให้ช้างทำแหวนให้นู่นไม่มีเซอร์ไพรส์ทั้งสิ้นเลยไม่มีเลย เห็นกันอยู่แล้วเป็นนะครับเนื่องจากไม่ได้ไปออสเตรเลียก็เลยพามาทำกิจกรรมนี่ครับคือความจริงแล้วอ่ะวันหยุดเนี้ยต้องไปเที่ยวกันแต่ไม่ได้ไปค่ะก็เลยเหมือนกันหาได้ทำแบบทดแทนความจริงซึ่งแบบทดแทนได้ดีมากดีจริงคือดีจริงคือคนหาคือช้าไม่ใช่รุ่นก็เลยรู้สึกว่าให้ทำอะไรแบบนี้ได้แบบว่ามาไม่เคยมีเลยไม่เคยมีเซอร์ไพรส์ค่ะซึ่งวันนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์อยู่ดีก็เลยยอมผมจะเป็นทำเป็นแหวนมั่นก่อนครับแล้วก็ไว้ใส่ทำงานแล้วก็แหวนแต่งงานใส่ทุกวันเรียกว่าไม่รู้เรียกแหวนมั่นแหวนแต่งงานรู้ว่าใส่ทุกวันให้แบบว่าก็มองเห็นก็แค่ทำให้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะทำอะไรเร็วๆมันตรงที่แหวนนะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแหวนเนี้ยแหวนทำให้มันไม่ควรทำแล้วนู่นนะก็ทำให้หมูไงก็เวลาแบบแหวนที่ช้างทำให้ก็รู้สึกว่าแหวนทำให้นะอะไรเงี้ยเจออะไรก็จะแบบจะทะเลาะกันจะด่ามันก็มองเห็นแหวนไม่ด่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุยถอดแหวนก็เราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเพื่อนแหวนที่ไปเราไม่ด่าอันนั้นใช่เสร็จสิ้นมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับผมว่าไงโอเคครับผมแฮปปี้ครับก็ยังไงก็ได้ถ้าแฮปปี้ผมก็แฮปปี้ครับมีอะไรแฮปปี้ไว้ความจะมีไว้ของเรานู่นน่ะว่าไงก็แฮปปี้ค่ะปกติไม่เคยทำอะไรแบบนี้อันนี้คือลืมกดอัดปะยัง